เวลาตี 1:30 นาทีของวันที่ 11 พฤษภาคมได้เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนที่หมู่ 1 ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นบ้านไม้ชั้นเดียว เปลวไฟโหมลุกไหม้ เสียงลั่นดังเปรี้ยอย่างรวดเร็วเนื่องจากเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี รถดับเพลิงจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า 2 คัน ใช้เวลาดับเพลิงประมาณ 15 นาที ควบคุมเพลิงไว้ได้ แต่ว่าบ้านเสียหายหมดทั้งหลังค่ะ มีนางบุญฉ่ำอนุพันธ์พร้อมกับสามีเล่าให้ฟังว่าขณะเกิดเหตุตัวเองสามีแล้วก็ลูกนอนหลับอยู่ในบ้านได้ยินเสียงต้นเพลิงระเบิดดังตุ้มกลางบ้านตอนแรกยังไม่คิดอะไรทันใดนั้นก็ได้กลิ่นไฟไหม้ลืมตาขึ้นเห็นแสงไฟกำลังลุกที่ปลายเท้าที่ตั้งพัดลมเอาไว้ก็ช่วยกันพังประตูบ้านหนีออกมาพร้อมกับสุนัขอีก2 ตัวนางบุญฉ่ำและสามียังบอกด้วยว่าเมื่อเร็วๆนี้บ้านก็โดนพายุฤดูร้อนพัดพังเสียหายจึงกู้เงินมาจะทำบ้าน 50,000 บาทก็ได้มา 47,000 บาทฝากไว้ในบัญชี 2,000 เพื่อเป็นค่าเทอมลูกที่เหลือเบิกออกมาว่าจะทำบ้านแต่ก็มาโดนไฟไหม้เหลือเพียงแค่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่เอาออกมาได้แล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ติดตัวเท่านั้นค่ะตอนนี้ YouTube มติชนทีวีนะครับเรามีผู้ติดตามมากกว่าล้านคนแล้วนะครับและเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมพลาดข่าวสารเหตุการณ์สำคัญต่างๆอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ